อ๋อโจ้ผู้ใหญ่จะไปเตียงให้โอ้ยลูกดูสิต้องยิงกันคนยังไงโอเคโอ้ลำนี้แรงดีมากเลยค่ะคุณลูกได้ไหมคะทานคุณย่าเป็นติ๋วนี่มีแฟนเป็นทหารต้องสีเขียวเลยชอบบินโอ้ดีทหารเก่งแล้วค่ะไม่ได้ก็ตกใจนะแบตมันเปิดหนูอย่าใกล้หลายพี่นี้ เมื่อกี้เครื่องบินเกือบตกใส่คุณแอนนะคะเครื่องบินลำใหญ่มากแบตมันหมดใช่ไหมคะเอาแค่ตัวนี้แหละโอเคไม่ได้เองมองไม่เห็นหรอกนะเนี่ยสะท้อนไปหมดเลยพี่แอนต้องไปยืนในร่มไปพัดอะไร โอ้ยฟูเขียนเลยไม่รับพี่มันเลยนี่แต่เด็ดเนื่องๆนะแต่ผมชอบสไตล์นี้มากกว่ากูผ่านเลยเราช่องครับเราช่องเราช่องโกเหรอF16 อันนี้ F12 F12 ใส่ค่ะบินใครบังคับเดี๋ยวเป็นนักบินแล้วดูนะคะโอ้ มันจะรอดช่องไหมรถช่องแล้ว จะรอดไหมโอ้เอาไปนะตั้ง มันทำยากอยู่นะเนี่ย ตั้งรับใหม่ ตั้งลำใหม่นะคะ เดี๋ยวมาลองช่องนี้ละ ดูสิ